คุณนายจ่ายตลาดสัปดาห์นี้นะครับขอพาทุกคนมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดระยองฮิตื่นตาตื่นใจไปกับประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาพร้อมสักการะพระแก้วมรกต3ฤดูที่วัดน้ำตกธรรมรสครับพร้อมช็อปฟินกินกระจายกันที่ตลาดนวลทิพย์และปิดท้ายด้วยเมนูสุดยอดเมนูพิเศษอย่างกั้งผัดพริกเกลือติดตามได้ในวันอาทิตย์นี้บ่ายโมง40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แล้วเจอกันนะครับ